แต่เช้าหนูไปที่สายจะเป็นลม ร้อน แล้วไปเมื่อกี้มันกินไหม ยัง อ๋อยัง เราต้องไล่เข้าก่อน อ๋อยังติด ให้พร้อมอาหาร ไปเลยกลับบ้านมืดแล้ว เข้าใจผิดเอง เป็นไง มันก็คือลำนี่แหละแต่มีข้าวปลายด้วยแต่แล้วลำที่เราใช้นั้นมันมีข้าวปลายผสมไหม เรามีแต่ไม่เยอะ